สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาซ่อมหม้อทอดไร้น้ำมันของยี่ห้อฟิลิปนะครับอาการเสียของเครื่องพัดลมไม่ทำงานแล้วก็ไม่ร้อนนะครับเดี๋ยวพาเทสเครื่องดูก่อนครับเสียบปลั๊กไฟครับด้านบนเป็นตัวตั้งอุณหภูมินะครับผมจะตั้งไว้ที่200องศาบิดไทม์เมอร์ครับไม่มีเสียงพัดลมทำงานนะครับแต่มีเสียงนาฬิกาดังแต๊กแต๊กแต๊กนะครับอาการเสียตามที่แจ้งนะครับเดี๋ยวมาดูสาเหตุกันครับว่าสาเหตุเกิดจากอะไรก่อนที่เราจะแกะเข้าไปภายในตัวเครื่องนะครับให้เรามาดูในส่วนของพลาสติกถาดนะครับที่ใช้กดสวิตช์ด้านบนนะครับดึงถาดออกมาครับตำแหน่งที่ผมวงไว้นะครับเป็นตำแหน่งของพลาสติกที่ใช้กดสวิตช์ด้านบนนะครับตัวนี้สึกหรอนะครับแตกหักทำให้ในส่วนของพัดลมแล้วก็ในส่วนของฮีเตอร์ไม่ต่อวงจรนะครับคือเครื่องไม่ทำงานนะครับพลาสติกบินหักนะครับตามภาพเลยครับเดี๋ยวจะพามาเทสในส่วนของตัวเครื่องนะครับว่าตัวเครื่องสามารถใช้งานได้หรือเปล่าในเมื่อสวิตช์ตัวนี้มันหักแล้วเราจะมีวิธีการเทสยังไงนะครับวิธีเทสเครื่องนะครับว่าเครื่องสามารถใช้งานได้ตามปกติหรือเปล่านะครับพัดลมทำงานหรือเปล่าหรือในส่วนของฮีเตอร์ทำงานหรือเปล่านะครับให้วางเครื่องลักษณะเหมือนผมเลยนะครับจากนั้นเสียบปลั๊กไฟปรับตั้งอุณหภูมินะครับแล้วก็ปรับตั้งเวลาใช้ในส่วนของไขควงแบนนะครับหรือไม้จิ้มฟันหรืออะไรก็ได้นะครับมากดสวิตช์ตำแหน่งนี้นะครับที่ผมวงไว้ถ้าเรากดตรงกลางพลาสติกตรงนี้นะครับจะได้ยินเสียงพัดลมทำงานนะครับแล้วก็ในส่วนของฮีเตอร์ทำงานนะครับเมื่อเราปล่อยนะครับพัดลมจะหยุดทำงานนะครับแล้วก็ฮีเตอร์ก็จะหยุดทำงานนะครับตัวนี้เป็นสวิตช์ตรวจสอบในส่วนของถาดอาหารนะครับถ้าเราเทสแล้วมีเสียงพัดลมทำงานฮีเตอร์ร้อนนะครับสายมืออังดูก็ได้ครับถ้ามีความร้อนก็แสดงว่าในส่วนของถาดอาหารนะครับมีปัญหานะก็คือให้เปลี่ยนถาดอาหารยกชุดเลยนะครับกรณีที่เราไม่อยากเปลี่ยนในส่วนของถาดอาหารนะครับหรือในส่วนของถาดอาหารราคาแพงนะครับผมจะพามาต่อตรงในส่วนของสวิตช์ด้านในนะครับเพื่อให้เครื่องสามารถใช้งานได้นะครับและก็ไม่เป็นอันตรายต่อการใช้งานด้วยนะครับเดี๋ยวพามาแกะในส่วนของตัวเครื่องครับขั้นตอนแกะเครื่องครับถอดน็อตออกครับแกะพลาสติกด้านบนเครื่องออกครับใส่ผ้ารองนะครับใส่ในส่วนของไขควงแบนหรืออะไรก็ได้นะครับที่เป็นแบนสอดเข้าไปนะครับจะมีรูสอดอยู่นะครับด้านในจะเป็นคลิปล็อกแข็งนะครับขึ้นอยู่กับเทคนิคของใครนะครับตัวนี้ผมถอดไว้เลยนะครับน็อตด้านบนอีก2 ตัวครับถอดน็อตใต้ฐานเครื่องครับ
อดสายไฟออกจากไทม์เมอร์ครับตัดเคเบิลไทออกครับนำโครงเครื่องออกครับเมื่อเราแกะเข้ามาด้านในของตัวเครื่องแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูระบบไฟฟ้าภายในตัวเครื่องนะครับเมื่อเราเสียบปลั๊กไฟ AC นะครับก็คือไฟบ้านนะครับ220โวลต์ VAC นะครับสายไฟนะครับจะต่อขึ้นมาด้านบนนะครับก็คือเข้ามายังสายสีน้ำเงินนะครับตำแหน่งนี้นะครับเข้ามาในส่วนของไทม์เมอร์นะครับก็คือตัวตั้งเวลานะครับปกติแล้วนะครับขา2 ขาของไทม์เมอร์นะครับจะไม่ต่อถึงกันนะครับเมื่อเรามีการบิดเพื่อปรับตั้งเวลานะครับขา2 ขาจะต่อถึงกันไฟก็สามารถผ่านมาฝั่งนี้ได้นะครับอีกส่วนหนึ่งของสายไฟสีน้ำเงินนะครับจะต่อมายังขาของมอเตอร์พัดลมตำแหน่งนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งของสายไฟสีน้ำเงินที่ต่อออกจากไทม์เมอร์นะครับก็จะเข้ามาในส่วนของตัวปรับตั้งอุณหภูมินะครับก็คือตัวนี้นะครับปกติแล้ว2 ขานี้นะครับจะไม่ต่อถึงกันนะเมื่อมีการบิดปรับตั้งอุณหภูมินะครับตัวนี้ก็จะต่อถึงกันนะครับไฟก็จะสามารถข้ามมาฝั่งนี้ได้นะสายสีน้ำเงินฝั่งนี้นะครับก็จะต่อเข้ามายังขาของฮีเตอร์ก็คือฮีเตอร์นี้นะครับมารออยู่ที่ขาฮีเตอร์เลยนะครับแต่ว่าฮีเตอร์ยังไม่ร้อนนะครับเพราะยังไม่ครบวงจรนะครับมาดูสายไฟที่ต่อขึ้นมาด้านบนอีกเส้นหนึ่งนะครับก็คือสายไฟสีแดงนะครับต่อมาจากไฟบ้านนะเข้ามาในส่วนของโทโมฟิลก็คือฟิลตำแหน่งนี้นะครับเป็นฟิลเกี่ยวกับอุณหภูมิเนาะผ่านโทโมฟิลเข้ามาในส่วนของไมโครสวิตช์ตำแหน่งนี้นะครับไมโครสวิตช์ซึ่งเป็นสวิตช์ตรวจสอบในส่วนของถาดนะครับตัวที่เราจะแกะเข้ามาเพื่อแก้ปัญหาก็คือมาต่อตรงนะครับเมื่อเราใส่ในส่วนของถาดอาหารเข้าไปด้านในนะครับตัวนี้สวิตช์สายสีแดงฝั่งนี้ก็จะต่อมาฝั่งนี้ได้นะครับแต่ถ้าเราไม่ใส่ในส่วนของถาดอาหารในส่วนของถาดอาหารนะครับพลาสติกไม่สามารถกดโดนในส่วนของไมโครสวิตช์ตัวนี้ก็จะทำให้ไฟไม่สามารถผ่านมาฝั่งนี้ได้นะครับเมื่อไฟผ่านมาทางสายสีแดงนะครับก็จะวิ่งเข้ามาในส่วนของขาฮีเตอร์นะครับตำแหน่งนี้เนาะเมื่อฮีเตอร์ได้รับไฟครบวงจรนะครับก็คือสายไฟสีน้ำเงินแล้วก็สายไฟสีแดงนะครับตัวนี้ก็จะเกิดความร้อนนะครับอีกฝั่งหนึ่งของขาฮีเตอร์นะครับก็จะต่อออกมายังสายไฟเส้นสีแดงนะครับสายไฟเส้นสีแดงก็จะต่อมายังขาพัดลมนะครับเมื่อพัดลมได้รับไฟครบแล้วนะครับก็คือไฟ220โวลต์ VAC นะครับต่อมาเลี้ยง2 ขั้วเลยนะครับพัดลมก็จะหมุนนะครับก็จะเป่าความร้อนลงที่ถาดด้านล่างนะครับระบบไฟฟ้าคร่าวๆภายในตัวเครื่องมีเท่านี้นะครับมาดูอะไรแต่ละตัวนะครับถ้ามีปัญหาจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเครื่องนะครับถ้าในส่วนของฟิลตำแหน่งนี้นะครับขาดนะตัวนี้จะตัดวงจรไฟฟ้าไม่ให้ต่อเข้าไปในส่วนของตัวเครื่องเลยนะครับอาการที่เกิดขึ้นก็คือพัดลมไม่หมุนนะครับแล้วก็ในส่วนของฮีเตอร์ไม่ร้อนนะครับถ้าฟิลตัวนี้ขาดนะมาดูตำแหน่งของสวิตช์ถาดนะครับถ้าในส่วนของสวิตช์ถาดนะครับไม่ต่อวงจรก็คือถาดตัวพลาสติกนะครับกดไม่โลนในส่วนของสวิตช์ก็คือกดไม่โลนอย่างนี้นะครับไฟก็จะไม่สามารถผ่านจากขาสวิตช์ขานี้นะครับมายังขานี้ได้ก็จะเกิดอาการพัดลมไม่หมุนนะครับแล้วก็ฮีเตอร์ไม่ร้อนนะครับถ้าในส่วนของสวิตช์มีปัญหานะไม่ต่อวงจร
มาดูพัดลมกระจายความร้อนนะครับถ้าเกิดว่าพัดลมกระจายความร้อนมีปัญหาก็คือเสียนะครับจะเกิดอะไรขึ้นอาหารด้านในของถาดนะครับจะสุกไม่ทั่วถึงนะครับอาหารจะสุกแค่ข้างเดียวนะครับหรือไม่กรอบข้างเดียวนะครับถ้าพัดลมมีปัญหานะถ้าในส่วนของฮีตเตอร์ก็คือตำแหน่งนี้นะครับมีปัญหาอาการที่เกิดขึ้นก็คือมีเสียงพัดลมทำงานนะครับแต่ว่าด้านในนะครับไม่ร้อนนะครับก็ให้มาตรวจสอบในส่วนของฮีตเตอร์นี้เนาะถ้าเกิดว่าในส่วนของตัวตั้งเวลาหรือในส่วนของตัวไทม์เมอร์มีปัญหาก็คือเวลาบิดแล้วขาสองข้างนี้ไม่ต่อถึงกันอาการที่เกิดขึ้นก็คือไฟจะไม่เข้าเครื่องนะครับก็คือในส่วนของพัดลมก็จะไม่หมุนฮีตเตอร์ก็จะไม่ร้อนเหมือนกันนะครับถ้าไทม์เมอร์มีปัญหานะถ้าเกิดว่าในส่วนของตัวตั้งอุณหภูมิมีปัญหานะครับก็คือในส่วนของขาฝั่งนี้แล้วก็ขาฝั่งนี้ไม่ต่อถึงกันนะครับอาการที่เกิดขึ้นก็คือจะไม่ร้อนนะครับแต่พัดลมจะยังทำงานอยู่นะครับเพราะว่าในส่วนของไทม์เมอร์ตัวนี้นะครับยังทำงานอยู่ก็พัดลมก็จะหมุนแต่ว่าจะไม่ร้อนอย่างเดียวนะครับขั้นตอนแก้ปัญหาตัวสวิตช์พลาสติกถาดด้านล่างนะครับไม่สามารถกดโดนในส่วนของไมโครสวิตช์ให้ต่อได้นะครับเราจะมาต่อสวิตช์ด้านบนโดยตรงนะครับเพื่อให้เครื่องสามารถใช้งานได้กดสายในส่วนของสายไฟนะครับจากนั้นบัตรกีย์นะครับถ้าเราไม่มีในส่วนของหัวแดงนะครับก็สามารถใช้ในส่วนของลวดนะครับ มัดฝั่งนี้มาติดกับฝั่งนี้ได้นะครับ ไม่ต้องวัดกี่ก็ได้นะครับ ถ้าจะทำใช้งานเองนะครับใส่ลวดปิ้งไก่ครับ มัดฝั่งนี้ติดกับฝั่งนี้ขั้นตอนประกอบเครื่องใส่ฝาครอบโครงเครื่องครับเสียบสายไฟที่เราถอดไว้เก็บสายไฟล็อกเคเบิลไทย
ยึดน็อตด้านบน2 ตัวยึดน็อตอีก3 ตัวน็อตด้านใต้เครื่องประกอบฝาพลาสติกด้านบนหลังจากประกอบเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเครื่องดูอีกครั้งหนึ่งเสียบปลั๊กไฟปรับตั้งอุณหภูมิปรับตั้งเวลาตอนนี้มีเสียงพัดลมทำงานแล้วนะครับเมื่อเราดึงถาดอาหารออกมานะครับตัวนี้พัดลมก็ยังทำงานอยู่นะครับแต่เวลาและอุณหภูมิอะไรตัดตามปกตินะครับ
สรุปอาการเสียของหม้อทอดไร้น้ำมันยี่ห้อฟิลิปอาการพัดลมไม่ทำงานไม่ร้อน ตัวนี้ต่อตรงสวิตช์ถาดนะครับ ปกติแล้วตัวถาดอาหารนะครับสามารถสั่งซื้อได้นะครับ แต่ว่าราคาจะค่อนข้างสูงนะครับ เกือบเท่ากับเครื่องใหม่นะครับ วิธีแก้ไขง่ายที่สุดก็คือต่อตรงในส่วนของสวิตช์ถาดนะครับ เครื่องก็สามารถใช้งานได้ตามปกติอุณหภูมิตัดตามปกติ แล้วก็เวลาก็ตัดตามปกตินะครับ แต่เวลาเราดึงถาดอาหารออกมาดูตัวนี้พัดลมและฮีตเตอร์จะไม่ตัดการทำงานนะครับ เราก็แค่ดึงออกมาดูแป๊บเดียวแล้วก็ใส่เขากลับคืนที่เดิมนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปวิดีโอครับขอบคุณมากๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ